สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูสุขภาพดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนทานคีโตจินิกจากอกไก่กันค่ะกับเมนูผัดเห็ดเข็มทองนะคะอกไก่คีโตกันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะนุ๊กแนะนำนะคะให้เอานะคะอกไก่นะคะที่ไม่มีหนังเลยนะเป็นอกไก่แบบอย่างนี้เลยนะคะซึ่งราคาไม่แพงเป็นโปรตีนที่ได้ครบนะคะเดี๋ยวเราหั่นกันค่ะหลังทำแล้วนะคะเราจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเมนูนี้นะคะสามารถช่วยคุณลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะเป็นเมนูที่มีโปรตีนสูงและมีเส้นใยอาหารที่เยอะด้วยนะคะทำให้เราอิ่มนานนั่นเองค่ะเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายและประหยัดเงินค่ะเรายังมีเมนูเคโตจินิกอื่นๆรอคุณชมอยู่นะคะรวมถึงขนมคีโตต่างๆขนมลดน้ำหนักค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ